พายุที่พัดผ่านเกือบจะทำให้กลายเป็นเหตุสลดที่จังหวัดชลบุรีครับคุณผู้ชมในงานเทศกาลอาหารน้องไบรท์เขามีบอลลูนมาจัดโชว์แล้วก็เปิดให้คนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนบอลลูนได้เหมือนกับว่าชมงานในมุมสูงใช่ไหมคะปรากฏว่าพอขึ้นไปกันนะฮะเป็นครอบครัวลมพัดพายุผ่านเข้ามาเชือกขาดคือบอลลูนเนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยให้ลอยไปตามธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมมันจะมีเชือกที่ขึงเอาไว้กับพื้นด้านล่างปรากฏว่าเชือกเนี่ยขาดค่ะบอลลูนลอยไปเลยครับและก็ไปกระแทกกับหลังคาโกดังสินค้าอย่างรุนแรงเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือหลุดลอยไปแล้วนะคะไปแล้วฮะไปแล้วคนพยายามจะเข้าไปดึงเชือกคนที่อยู่พื้นล่างก็ได้รับบาดเจ็บถูกเชือกบาดกันดึงไม่อยู่เชือกขาดค่ะข้างล่างเนี่ยบาดเจ็บ4ส่วนข้างบนบอลลูนพอมันลอยไปครับคุณผู้ชมไปกระแทกกับหลังคาโกดังคนบนบอลลูนทั้งหมด4คนพ่อแม่ลูก3ผู้หญิงอีกคนนึงเป็นคนควบคุมบอลลูนจังหวะตกตรงนี้ก็ได้รับบาดเจ็บทั้ง4คนรวมเป็นเจ็บ8คนเลยนะน้องไบรท์คนที่อยู่บอลลูนนี่เจ็บสาหัสนะคะคุณผู้ชมมีครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอย่างที่พี่ไก่บอกแล้วก็คนควบคุมบอลลูนอีก1เจ็บจากแรงกระแทกเนี่ยค่ะใช่ครับลูกเนี่ยเป็นลูกชายอายุแค่3 ขวบอ่ะแล้วคุณผู้ชมดูสภาพเลยครับตอนตกลงมาเนี่ยที่เห็นในอ้อมกอดคุณแม่ก็คือลูกชายวัย3 ขวบนะฮะแล้วเข้าไปช่วยก็ยากนะพี่ไก่เพราะว่าฝนตกค่ะเนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนี่เมื่อตอน4 ทุ่มที่ผ่านมานี้เองนะคะใช่ครับผู้ควบคุมบอลลูนชื่อคุณอภิรดีอายุ32 ปีอันนี้ฟกช้ำตามร่างกายหลายจุดนะครับรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณพ่อที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามาพร้อมกับคุณแม่แล้วก็ลูกชายเนี่ยพ่อก็เจ็บหนักเลยครับชื่อคุณชัยรัตน์โสประดิษฐ์อายุ31 ปีส่วนคุณแม่คือคุณพัทรากรปานโป๊ะแล้วก็น้องวัชราเกียรตินะครับรีบนำส่งโรงพยาบาลคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกลงมาก็เลยทำให้บอลลูนขาดจังหวะก่อนจะขาดอย่างที่น้องไบรท์บอกไปคนข้างล่างเนี่ยช่วยกันดึงแล้วก็เอาไม่อยู่นะฮะปรากฏเนี่ยมันขาดออกจากกันเลยส่วนหนึ่งของเชือกก็ติดไปกับบอลลูนส่วนหนึ่งของเชือกอีกส่วนก็อยู่ข้างล่างเลยนะฮะคุณผู้ชมมันน่ากลัวมากจริงๆนะคะคือไปตามแรงลมไม่รู้ทิศทางเลยอะค่ะเนี่ยครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่พื้นที่หนองขามนะครับในงานเทศกาลอาหารอร่อยหนองขามเนี่ยช่วยกันดึงอยู่คุณผู้ชมจะเห็นไหมคะเห็นคนที่อยู่ข้างล่างไหมคะนั่นน่ะช่วยกันดึงเอาไม่อยู่จริงๆนะตั้งกี่คนผู้ชายทั้งนั้นนะคะมันขาดเลยอ่ะใช่โอ้อันตรายมากเจ็บทั้งหมด8 คนนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้เดี๋ยวจะมีการเรียกตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับมาสอบสวนหาสาเหตุรวมไปถึงเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้บาดเจ็บแต่ว่าให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยรักษาตัวก่อนเพราะแต่ละคนเจ็บหนักเลยครับ